ฉันน่าจะไปอาบน้ำสำหรับภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ ชาคริสผู้โชคร้ายค่ะ ชาคริสนะคะได้ถูกทำร้ายเมื่อ2 คืนที่แล้วนะคะ มีแมวตัวผู้ตัวโตมากๆเลยนะคะ ก็แอบมาลักลอบทำร้ายชาคริสนะคะคาดการว่าในอนาคตเนี่ยชาคริสจะต้องเป็นแมวผู้ที่คุมซอยนี้กันเลยทีเดียวชาคริสก็จึงถูกจัดการเสียก่อนที่จะโตขึ้นตามธรรมชาติของเขานะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่บ้านหลังหนึ่งที่บ้านซองเหนือค่ะได้มีแมว3 ตัวนะคะเบบี้แมว3 ตัวมีตัวผู้ตัวหนึ่งชื่อชาคริสอีก2 ตัวคือน้องมะลิและน้องชมพู่ค่ะชาคริสได้ถูกทำร้ายจนกลายเป็นแมวที่ผู้พิการที่น่าสงสารมากที่สุดเลยค่ะเจ้ามะลิรอดปลอดภัยค่ะเล่นอย่างร่าเริงเลยนะคะณตอนนี้อีกตัวหนึ่งค่ะก็คือนี่เลยติ้งแนงคือเจ้าน้องชมพูค่ะชมพูฟันหักประมาณ 3-4 ซี่ค่ะเรียกได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะชาคริสเป็นผู้ที่โชคร้ายมากที่สุดเลยค่ะโชคดีค่ะที่เจ้าของได้ยินเสียงร้องของแมวร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะจึงออกมาช่วยชีวิตไว้ได้ทันเวลาอย่างไรก็ตามนะคะเจ้าของก็ยังมีความหวังว่าให้เจ้าชาคริสกลับมาหายดีดังเดิมได้ในไม่ช้าถึงอย่างไรก็ตามเจ้าชาคริสไม่หายดีหากเจ้าชาคริสไม่หายดีเจ้าของก็ยินดีที่จะรับเลี้ยงตลอดไปค่ะน่าสงสารจังเลยค่ะเจ้าชาคริสผู้น่าสงสารกลายเป็นแมวพิการไปได้ในชั่วข้ามคืนค่ะตอนนี้สภาพจิตใจของเจ้าชาคริสนะคะก็น่าจะหายหวาดกลัวไปบ้างแล้วนะคะก็กลับมาซนได้เหมือนเดิมเลยทีเดียวค่ะการเคลื่อนไหวของเจ้าชาคริสนะคะก็ต้องเคลื่อนไหวด้วย2 มือหน้า2 เท้าหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าชาคริสกำลังเล่นอะไรกันค่ะชาคริสเล่นอะไรเล่นอะไรคะชาคริสแมวน้อยผู้น่าสงสาร